เอานิ้วลงฉบับคนหน้าตาดีวันนี้นะคะเราก็จะมาทดสอบว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีหรือเปล่าก็จะไปดูก็ฝากกดติดตามกดใจให้ด้วยนะคะอย่างแรกก็แบมือขึ้นมา5นิ้วค่ะ 1. เอานิ้วลงถ้าคุณกินหลอดไฟเป็นข้าวเช้าอุ๊ยบอกเลยนะคะว่าส่วนตัวฉันชอบกินหลอดไฟมาก 2. เอานิ้วลงถ้าคุณสามารถกั้นหายใจได้นานถึง30 ปี30 ปีเลยเหรอกูว่ามันเริ่มไม่ใช่ละนี่มึงจะหาว่ากูโกหกเหรอมึงไม่สวยเองหรือเปล่าดอลล่า 3. เอานิ้วลงถ้าคุณนอนในหม้อหุงข้าวแน่นอนนะคะว่าคนที่หน้าตาดีเนี่ยเขาจะนอนในหม้อหุงข้าวกันค่ะมึงพูดขนาดนี้แล้วมันจะมีใครสวยสักคนมั้ยเนี่ย 4. เอานิ้วลงถ้าคุณสูงมากกว่า300 เมตรอุ๊ยนี่ฉันเป็นคนหน้าตาดีเหรอเนี่ยเพราะว่าฉันสูง350 เมตรอ่ะอีตอแหละ 5. เอานิ้วลงถ้าคุณกลายร่างเป็นพญานาคได้ ไม่อยากจะโมนะคะแต่ว่าฉันเนี่ยกลายร่างเป็นพญานาคทุกวันอยู่แล้วไหนเอาลงกี่นิ้วกันบ้าง